เราอาศัยอยู่ใกล้กันเลยอะ we are close we are so close we are close we are so close ฝรั่งส่วนใหญ่จะมักไม่ใช้ในบริบทว่าเราอาศัยอยู่ใกล้ใครแต่มักจะใช้ในเชิงความสัมพันธ์ relationship มากกว่าเช่นเราสนิทกับเพื่อนแบบนี้ได้ค่ะตัวเลือกที่ถูกนะคะให้พูดว่า live close to we live close to each other we live close to each other เราอาศัยอยู่ใกล้กันเลยค่ะ oh that's just down the road from me oh that's just down the road from me อยู่ใกล้ฉันมากเลยค่ะฉันชอบเอาอีกให้มันว่า please ไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆกดติดตามวิกไว้ได้ตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะสนใจสั่งซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษสั่งซื้อได้เลยที่ www.english.com หรือแอปพลิเคชัน VN English Anywhere now available on Android and iOS